ดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับม่อนกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Hey Day ค่ะวันนี้ม่อนก็รีวิวสมัครยังไงให้ติดสายการบิน 5 Star ประเทศสิงคโปร์นะคะม่อนก็ใช้ระยะเวลาในการสมัครเป็นปีนะคะแล้วก็สมัครมามากกว่า10 ครั้งทั้งในไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศนะคะกว่าจะสามารถได้มาเป็นแอร์โฮสเตสอย่างทุกวันนี้ค่ะมาบอกถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะมาสมัครเป็นแอร์โฮสเตสกันนะคะมาค่ะเริ่มเลยคุณสมบัติของคนที่จะมาสมัครเป็นแอร์โฮสเตสนะคะมันก็จะลิสต์ออกมาทั้ง3หัวข้อด้วยกันนะคะข้อแรกก็คือจะต้องมีส่วนสูงมากกว่า160เซนติเมตรนะคะหรืออยู่ที่158เซนติเมตรก็ยังสามารถสมัครแอร์โฮสเตสได้นะคะโดยผู้ที่สูง158เซนติเมตรเนี่ยจะมีสายการบินของ Japan Airlines กับ ANA นะคะที่เขาจะยังเปิดรับส่วนนอกนั้นเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่160เซนติเมตรขึ้นไปแล้วโดยจะต้องสามารถเอื้อมแตะได้ที่ความสูง212เซนติเมตรถึง214เซนติเมตรด้วยกันนะคะเนื่องจากมีอุปกรณ์บนเครื่องที่เกี่ยวข้องกับเซฟตี้แล้วก็ต้องเอื้อมให้ถึงนะคะถ้าเราเอื้อมไม่ถึงเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ค่ะข้อที่2นะคะต้องมีผลโทอีกหรือมีความรู้ระดับภาษาอังกฤษอะค่ะในระดับที่ดีพอสมควรโทอีกคุณที่จะอยู่ที่500-600ไปจนถึงมากกว่านั้นนะคะแล้วแต่ว่าแต่ละสายการบินนะคะจะรีควายคุณสมบัติของผู้สมัครเป็นยังไงนะคะและข้อสุดท้ายนะคะคือต้องมีคุณสมบัติร่างกายแข็งแรงค่ะแล้วก็สามารถว่ายน้ำได้ด้วยไม่ใช่ว่าทุกที่จะต้องให้เราไปว่ายน้ำให้เขาดูทุกที่เนาะแต่เราก็ควรจะว่ายน้ำได้เกิดในกรณีที่เครื่องตกตุ้มลงน้ำขึ้นมาแล้วก็ต้องสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองนี่ก็คือ3หัวข้อหลักที่ม่อนลิสต์มาเนาะสำหรับคนที่อยากจะสมัครเป็นแอร์โฮสเตสค่ะตอนการสมัครสายการบิน 5 Star ประเทศสิงคโปร์กันเนาะโดยขั้นตอนที่1เลยก็คือการส่งเอกสารทางอีเมลและ Pre-screen นะคะขั้นแรกก็คือเราต้องส่งเรซูเม่ของเราเข้าไปทางอีเมลที่เขาทำการเปิดรับสมัครในใบเปิดรับสมัครเนี่ยเขาก็จะบอกเลยค่ะว่าเขาต้องการคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างโทรอีกควรจะเท่าไหร่ดังนั้นเราก็ส่งเอกสารทุกอย่างที่เขาต้องการไปทางอีเมลจากนั้นก็รอวันที่เมลจะตอบกลับมาเมื่อวันนั้นมาถึงนะคะวันที่อีเมลตอบกลับเรามาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วเขานัดเราไปพรีสกรีนวันไหนที่โรงแรมอะไรเวลาเท่าไหร่พอถึงวันที่เราต้องไปพรีสกรีนใช่ไหมขั้นที่1เลยก็คือต้องแต่งสวยจะเต็มถูกไหมมันขอบอกก่อนว่าพรีสกรีนของสายการบินเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะชอบผู้หญิงที่แบบมีสวดมีทรงเนาะแบบว่าเน้นสัดส่วนซึ่งม่อนไม่ได้มีมันก็ต้องบอกเลยว่าก็ยัดไปเยอะพอสมควรแล้วพอไปถึงวันที่พรีสกรีนใช่ไหมเขาก็จะพรีสกรีนทีละ10 คนทุกคน10 คนเนี่ยก็จะเหมือนเป็นกลุ่มเดียวกันเราจะเดินเข้าไปพร้อมกันโดนคำถามเดียวกันทุกคนเลยม่อนเข้าไป10 คนผ่านทั้งหมดแค่3 คนเท่านั้นมันอยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเลยเว้ยเพราะงั้นวินาทีแรกที่แกเดินเข้าไปใช่ปะจะต้องยิ้มตลอดเวลาเราต้องทำการโปรยเสน่ห์เล็กน้อยก่อนที่จะแบบเริ่มต้นแล้วพอเราเดินเข้าไปประจำที่เขาก็จะเดี๋ยวให้ทุกคนแบบยืนขึ้นนะแล้วก็ตอบคำถามที่ฉันจะถามที่สิงคโปร์ทั้งหมด3 รอบรอบแรกม่อนโดนคำถามว่าม่อนชอบเวลากลางวันหรือกลางคืนมากกว่ากันซึ่งอันเนี้ยมันก็ตอบง่ายๆเลยบอกว่าฉันชอบตอนกลางวันมากกว่าตอนกลางคืนนะเพราะว่ามันสดใสและฉันสามารถออกไปข้างนอกได้สามารถออกไปเที่ยวเล่นแล้วก็มีความสุขได้ประมาณนี้ตอบ easy เลยแก I think I'm very happy with the sunshine or something more than night time ไม่ได้ใช้คำศัพท์ยากอะไรเลยใช้คำศัพท์โง่ๆแต่ว่ายิ้มสวยๆเอาไว้แค่นั้นส่วนรอบที่2ม่อนไม่ได้ไปพรีสกรีนเพราะว่าเขาให้ม่อนเข้าไปรอบ English Test เลยโดยไม่ต้องพรีสกรีนเลยก็เลยได้เข้ารอบไปเลยส่วนรอบที่3รอบสุดท้ายเนี่ยเขาถามว่าชื่อของเราหมายความว่าอะไรได้เขาฟังไปไม่ได้คิดอะไรแต่ก็ในคอนเซ็ปต์แค่ยิ้มสวยๆแล้วพอออกมารอผลเขาก็ออกมาประกาศว่าผ่านแค่นั้นแหละเก่งแล้วก็ได้ไปรอบต่อไปขั้นตอนที่2นะคะในการสมัครสายการบินเนาะขั้นตอนที่2เนี่ยหลังจากที่เราผ่านพรีสกรีนมาได้ใช่ไหมคะเขาก็จะทำการทดสอบภาษาอังกฤษเราอีกรอบนึง English Test ของเขาเนี่ยเขาจะทำการทดสอบ reading กับเป็น choice นะคะโดย choice เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ vocabulary เนาะโดย reading ของเขาเนี่ยง่ายมากๆส่วนอันที่2เนี่ยก็คือเป็น vocabulary อันนี้ยอมรับว่าค่อนข้างยากตอนที่ม่อนทำก็สวดมนต์แกกุมพระสวดมนต์ไล่ยาวทุกคาถาเลยขอให้ผ่านเพราะว่ามันยากจริงๆสำหรับ vocab เนาะจากนั้นก็ออกมารอผลสอบใช่ไหมคะแล้วเขาก็ออกมาประกาศว่าเราผ่านนะได้ไปต่อก็ดีใจแหละก็เตรียมไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนที่3นี่ก็คือขั้นที่ม่อนเกลียดที่สุดคือรอบ group discussion ค่ะเหตุผลที่ไม่ชอบ group discussion ก็คือมันเหมือนเราต้องแย่งกันพูดกับเขาแต่ก็อยากจะบอกว่าอย่าไปคิดว่าเพื่อนๆเป็นคู่แข่งให้คิดว่าเราเป็นทีมเดียวกันเพราะเราทำกลุ่มด้วยกันเอาเท่าที่จำได้ก็คือม่อนจำได้อยู่2 รอบเนาะรอบแรกเขาจะแบ่งออกมาเป็นฝั่งหนึ่งเลยว่าฝั่งเนี้ยเป็นเห็นด้วยนะอีกฝั่งเนี้ย
เป็นไม่เห็นด้วยก็เหมือนกับต้องโต้แย้งกันม่อนได้หัวข้อประมาณว่าเราเห็นด้วยไหมกับการที่ customer เป็นฝ่ายถูกตลอดซึ่งม่อนได้หัวข้อว่าเห็นด้วยส่วนอีกฝั่งได้หัวข้อว่าไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ต้องทำการปรึกษากันในกลุ่มตัวเองก่อนว่าแกจะตอบคำถามไหนอะไรยังไงเนาะพอเราทำการตกลงกันเรียบร้อยแล้วเขาก็จะพวกยูปรึกษากันเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมไหนบอกมาสิว่าแบบว่ายังไงบ้างแนะนำว่าอย่าแย่งคำตอบเพื่อนเพราะมันก็โดนแย่งคำตอบแอบสะเทือนใจเล็กน้อยมันก็ตอบไปประมาณว่าเราเห็นว่าผู้โดยสารหรือว่า customer ต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอเพราะว่าการที่เราจะ reach expectation ของเขาได้เนี่ยเราต้องให้เขาถูกเสมอถ้าเราไปบอกว่าเขาผิดเราก็ไปไม่ถึง extra mile แล้วมันก็ต่อไปแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปสู่รอบ final เนาะแบบที่2เนี่ยไปเขาบอกว่าให้เราแนะนำเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราซึ่งเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเพื่อนคนนี้เลยเว้ยแต่เรารู้ว่าเขาจะถามแบบนี้เพราะว่าเราก็เคยอ่านรีวิวของที่อื่นมาเหมือนกันถูกไหมเราก็เลยเตรียมมาแล้วว่าเฮ้ยเธอตอนอยู่ข้างนอกเธอชื่ออะไรหรอเธออะไรยังไงทำงานยังไงอดิเรกเนี่ยเราเตรียมไว้ในหัวหมดแล้วเดี๋ยวเข้าไปเราต้องโดนแนะนำตัวเพื่อนแน่ๆถ้าเราโดนเราต้องพูดได้เพราะมันเข้าไปปุ๊บมันก็เลยสามารถแนะนำตัวเพื่อนข้างๆได้แนะนำเสร็จเขาก็บอกว่าเขาจะถามคำถามแยกทีละคนนะแล้วม่อนได้คำถามว่ายูชอบสิงคโปร์ไหมเคยไปไหมมันก็ตอบว่าไม่เคยไปแต่ว่าชอบเขาก็ถามว่าถ้าไปอยากไปที่ไหนแล้วม่อนไม่รู้จักที่ไหนเลยเว้ยตอนนั้นทำกันบ้านมาแค่อย่างเดียวว่า Universal Studio เท่านั้นแหละที่เดียวสนุกแบงค์เลยตอบไปว่าอยากไป Universal Studio ค่ะแล้วเขาก็ยังถามต่อนะทำไมถึงอยากไปเราก็แถสีข้างถลอกปอกเปลือกไปหมดเลยแต่เขาก็ขำนะเว้ยเพราะว่าด้วยความที่เราดูเหมือนจะงงๆนั่นแหละเขาก็ดูแบบขำๆกับเราเขาก็ให้ผ่านเฉยเลยออกมาก็ประกาศว่าผ่านในที่สุดเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วเว้ยก็คือ Final Interview ใช่ป่ะขั้นนี้มันเป็นเหมือนการสัมภาษณ์เดี่ยว1 ต่อ 1กับกรรมการซึ่งม่อนเคยตก Final ที่นี่ไปแล้ว1 ครั้งเข้าไปแนะนำตัวพูดคุยปกติเลยแบบเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานแล้วก็คำถามทั่วไปเหมือนที่เขาเคยถามก็ตกแบบงงๆแล้วก็กลับบ้านแล้วรอบเนี้ยที่ไปแล้วก็ติดใช่ไหมก็เข้าไปแล้วเขาก็ถามคล้ายๆเดิมแหละแล้วม่อนบอกเขาเลยว่าม่อนตื่นเต้นแล้วก็รู้ตัวเลยว่าตอนนั้นพูดติดขัดอธิบายอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยพูดภาษาอังกฤษแบบติดขัดเลยแล้วคิดละไม่รอดแล้วว่ะออกมาตกแน่นอนงานนี้แล้วแต่อยู่กับงานเขาก็เดินมาบอกว่าเธอเดี๋ยวสัมภาษณ์อีก1 รอบนะม่อนก็อะไรวะคือปกติเขาทำให้สัมภาษณ์แค่รอบเดียวเว้ยแต่ฉันได้อีก1 รอบแล้วก็เป็นอีกคนละห้องเนาะเพราะเขามีห้องสัมภาษณ์2 ห้องซึ่งตอนนั้นความตื่นเต้นมันหายไปหมดแล้วเว้ยเพราะว่ามันตื่นเต้นกับห้องแรกไปหมดแล้วใช่ป่ะพอเราเข้าห้อง2ทีนี้แล้วก็ไม่ตื่นเต้นแล้วพูดคล่องเลยคล่องปือเลยเขาก็ถามขึ้นมาว่าไปอยู่คนเดียวหรือเปล่ามันก็รีบตอบเลยว่าเคยอยู่นะเคยอยู่หออะไรอย่างนี้เขาชอบคนที่ดูแลตัวเองได้เพราะว่าแกคิดดูเราต้องไปอยู่ที่บ้านเมืองเขาถ้าเกิดเราไปอยู่แล้วเราไม่โอเคใช่ป่ะเราอยากหนีกลับมาเนี่ยเขาก็แบบต้องเสียค่าเทรนให้เราไปเปล่าๆเขาไม่อยากให้เรากลับมาแบบนั้นม่อนบอกว่าแม่ม่อนชอบสายการบินนี้มากเขาก็ตื่นเต้นด้วยคือเขาชอบให้คนเราสนับสนุนทางด้านนี้เขาถามว่าคำถามเดียวแม่ยูเคยบินกับสายการบินไอไหมฉันอยากไม่เคยค่ะตอบแบบไม่เคยค่ะแล้วก็เงียบเป็นแบบนึงเว้ยแล้วเขาก็แต่เขาก็เข้าใจแหละว่าเราก็คงอยากได้แหละแม่เราก็ไอ้นั่นออกมารอบนี้เขาก็ออกมาบอกว่าผ่านนะเดี๋ยวเตรียมไปลองเคบาย่ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแบบท้ายสุดเนาะก็คือการลองเคบาย่าแกชุดที่เหมือนผ้าถุงบ้านเรารูปชุดเป็นแบบนี้นั่นแหละแล้วพอเราเข้าไปในห้องลองชุดใช่ไหมเขาก็ให้เราจัดการเลยเลือกเองเลยนั่นเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวให้เดินให้ดูหน่อยซึ่งเราเรียนแอร์มาใช่ป่ะเรียนแบบโรงเรียนสมัครแอร์มาอาจารย์เราติวมาเว้ยว่าเราต้องเดินแบบแบบบิดซ้ายบิดขวารอบแรกเราเดินแบบนั้นเลยแบบที่อาจารย์สอนแบบบิดซ้ายบิดขวาแล้วกรรมการเขาก็ดูอมยิ้มเหมือนเขาจะตลกเราก็ตลกตัวเองเว้ยคือมันไม่ได้ถ้าเดินไม่ได้แล้วเขาก็เดินมาบอกเราว่ายูไอขออีกรอบได้ไหมขอเดินแบบปกติแล้วก็เร็วๆแล้วก็บอกว่าได้ค่ะแล้วก็เดินใหม่คราวนี้เดินปกติแล้วก็เดินปกติให้เขาดูเขาก็โอเคพอเราเดินเสร็จเขาก็มาเช็คว่าเราไม่มีรอยแผลเป็นอะไรนะม่อนขอแนะนำนิดนึงพกคอนซีลเลอร์เข้าไปด้วยเราก็เอาคอนซีลเลอร์ป้ายนะถ้าตรงไหนที่มันแบบมีรอยแผลเป็นพยายามกบเอาไว้ก่อนแล้วเขาก็จะมาตรวจก็ไม่มีอะไรแล้วเขาตรวจสิวที่หลังด้วยนะใครมีสิวที่หลังระวังนะคะจากนั้นเขาก็จะบอกแล้วว่ายูผ่านนะเดี๋ยวให้รออีเมลหรืออะไรก็ว่าไปแล้วเขาก็จะบอกเราไว้ตรงนั้นเลยว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในสายการบินเขาเขาจะเปลี่ยนเรานะเขาจะไม่ให้เราอยู่ลุคเดิมนะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราก็จะต้องบอกเขาว่าไอพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อมาเป็นลูกเรือของคุณนะคะนี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดเนาะในการสมัครสายการบินนี้นะถึงแม้ตอนนี้เขาจะยังไม่เปิดรับสมัครแล้วก็หลายสายการบินอาจจะยังแบบ
ปิดรับสมัครเพราะว่ามันมีโควิดเนาะแต่ว่าถ้าอีกหน่อยเขากลับมาเปิดแล้วก็สายการบินเนี้ยกลับมาเปิดรับก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยเพื่อนๆทุกคนให้สามารถติดเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินนี้กันได้แล้วก็ใครที่ไปมา1ครั้งตกรอบ2ครั้งตกรอบอะไรก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะเพราะว่าม่อนก็ไปสายนี้มา3รอบนะแกก็จะติดสายอื่นๆเนี่ยยังไม่นับเลยต้องเป็น10ที่ใช่ปะถ้าอยากเป็นจริงๆก็สมัครไปให้หมดทุกที่เลยที่ไหนมาเปิดก็สมัครไปจนกว่าจะได้ปีกนั้นมาครองนะคะสุดท้ายแล้วค่ะก็คือฝากทุก Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าติดตามกันต่อไปด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ